สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้จุดหมายของเราจะไปกันที่น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้เรามากันทั้งหมด5 ลำครับไปกันเลยครับโอ้โหเกือบไปแล้วโผล่ออกมาได้ไงวะเนี่ยอีกนิดเดียวนะเมื่อกี้
างกลับกันแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ